ตั้งใจฟังดีๆนะครับคลิปนี้คลิปเดียวจะทำให้คุณหุ่นดีไปตลอดกาลสวัสดีครับผมม้าจาก Story of Mark ครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่อยากจะลดน้ำหนักแบบถูกวิธีคุณต้องกินให้สารอาหารครบครับแต่แคลอรี่ต้องไม่เกินนะซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าแล้วกินแบบไหนถึงจะได้แบบนั้นนะครับคนเรานะครับที่น้ำหนักขึ้นลงเนี่ยมันมาจากสาเหตุเดียวเลยครับก็คือสมดุลพลังงานซึ่งถ้าคุณดูจากตัวอย่างนี้นะครับคุณใช้ไป 1,800 แคลอรี่คุณกินไป 1,800 แคลอรี่ก็มันก็เท่าตัวไงน้ำหนักก็เลยไม่ขึ้นไงแต่ถ้าคุณใช้ไป 1,800 แคลอรี่แต่คุณดันกินไป 2,300 แคลอรี่มันก็เกินมา 500มันก็เลยสะสมเอาไว้ในร่างกายเราเนี่ย500 แคลอรี่พอสะสมครบ 7,000 แคลอรี่น้ำหนักก็ขึ้นมา 1 กิโลครับแต่พอเราจะลดน้ำหนักเรากินน้อยเรากินแค่ 1,300 แคลอรี่แต่เราใช้ไป 1,800 แคลอรี่พลังงานมันก็ไม่พอร่างกายก็เลยไปดึงเอาพลังงานสำรองออกมาใช้พอดึงออกมาครบ 7,000 แคลอรี่น้ำหนักก็ลดลง 1 กิโลครับง่ายๆแบบนี้เลยครับแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าไอ้ที่ 1 กิโลที่เพิ่มหรือลดเนี่ยตกลงมันเป็นกล้ามเนื้อหรือว่าไขมันล่ะถ้าเรากินน้อยเพราะอยากจะลดน้ำหนักแต่กินน้อยแต่คุณภาพไม่ได้ก็แทนที่จะกลายเป็นไขมันลดมันกลับกลายเป็นกล้ามเนื้อลดไปแทนนะครับถ้าเราจะลดน้ำหนักคุมแคลอรี่กินน้อยอย่างเดียวไม่ได้ครับคุณต้องกินให้สารอาหารครบถ้วนด้วยครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนะครับปกติถ้าเราเป็นคนที่กินแบบนี้เช้าปลาต้องโกเที่ยงผัดซีอิ๊วบ่ายชานมไข่มุกตกเย็นก็ข้าวมันไก่แน่นอนแบบนี้แคลอรี่เยอะมากๆเลยอ้วนแน่นอนครับแต่พอตัดสินใจจะลดน้ำหนักก็เลยตัดสินใจอดมื้อเย็นแน่นอนแคลอรี่หายไปแยะมากๆคุณมีสิทธิ์ที่น้ำหนักจะลดลงครับเราลองดูไอ้3อย่างที่กินเข้าไปสิครับปลาต้องโกแป้งทั้งนั้นกาแฟก็ต้องใส่น้ำตาลและก็คอฟฟี่เมดก็น้ำมันไงผัดซีอิ๊วอันนี้ทั้งแป้งแล้วก็ทั้งมันเลยครับชานมไข่มุกก็ทั้งแป้งและก็น้ำตาลฉะนั้นน้ำหนักที่ลดลงไปแน่นอนครับมักจะเป็นกล้ามเนื้อครับไขมันแทบอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับวิธีที่ควรปรับนะครับมันไม่ใช่ต้องมาทรมานกับการอดอาหารมื้อเย็นแต่มันควรจะเลือกกินให้ดีขึ้นต่างหากวันนี้เรามาคุยกันครับเราจะไม่กินน้อยเราจะไม่อดอาหารเราจะกินเหมือนเดิมแต่กินให้เป็นครับแค่นี้น้ำหนักก็ลดแล้วครับแน่นอนครับเราทราบกันอยู่แล้วว่าอาหารมีทั้งหมด5หมู่หมู่ที่ให้พลังงานก็จะเป็น3หมู่หลักก็คือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันส่วนวิตามินเกลือแร่อันนี้ไม่มีแคลอรี่ครับหลายคนก็เลยไม่ให้ความสนใจแต่ในความเป็นจริงแล้วมันโคตรจำเป็นเลยครับเพราะวิตามินเกลือแร่ทำให้เราแข็งแรงขึ้นและทำให้ระบบต่างๆทำงานได้เป็นปกติและหนึ่งในนั้นก็คือระบบเผาผลาญครับถ้าคุณไม่ใส่ใจวิตามินเกลือแร่ระบบเผาผลาญของคุณไม่มีทางทำงานได้ปกติหรอกครับคนส่วนใหญ่นะครับมักจะกินแป้งและไขมันเกินทำให้อ้วนแต่สิ่งที่เราต้องปรับคือเราต้องกินโปรตีนเพิ่มขึ้นกินวิตามินเกลือแร่เพิ่มขึ้นและลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตและไขมันลงครับแต่ผมจะไม่ได้มาแนะนำว่าคุณจะต้องกินเมนูไหนแต่ผมจะแนะนำว่าสารอาหารในแต่ละหมวดเราควรเลือกอย่างไรเรามาเริ่มกันที่โปรตีนก่อนเลยครับโปรตีนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเนื้อสัตว์นมไข่และธัญพืชประโยชน์ของโปรตีนแยะมากแต่สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักโปรตีนจะทำให้เราคงมวลกล้ามเนื้อเอาไว้ครับและโปรตีนยังช่วยเราอิ่มได้นานขึ้นแต่ละวันเราควรกินโปรตีนเท่าไหร่ล่ะโดยปกติแล้วถ้าเราไม่อยู่ในช่วงของการลดน้ำหนักเราควรกินโปรตีน1 กรัมเทียมกับน้ำหนักตัว1 กิโลครับแต่ถ้าเราอยู่ในช่วงของการลดน้ำหนักเราต้องกินโปรตีนเพิ่มขึ้นครับต้องกิน 1.5 กรัมต่อน้ำหนักตัว1 กิโลในแต่ละวันครับยกตัวอย่างเช่นผมหนัก75 กิโลคูณ 1.5 ผมต้องทานโปรตีนวันละ 112.5 กรัมต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับเรากินเนื้อสัตว์100 กรัมเราไม่ใช่ว่าได้โปรตีนไป100 กรัมเลยนะหลังจากผ่านกระบวนการย่อยแล้วจำง่ายๆครับเนื้อสัตว์ทุกประเภท100 กรัมได้โปรตีน20 กรัมไข่ได้โปรตีนฟองละ6 กรัมเวลาเรากินในแต่ละวันเราจะได้เช็คได้ไงครับว่าเรากินครบไหมเลือกกินโปรตีนที่ดีจะทำให้เราลดน้ำหนักได้ครับคนเราไม่ได้อ้วนจากโปรตีนหรอกครับเรามักจะอ้วนกับสิ่งที่แฝงมากับโปรตีนต่างหากโปรตีนที่ผมแนะนำนะครับคือเนื้อปลาเนื้อไก่ไม่มีหนังอกไก่ไข่และก็ธัญพืชและที่สำคัญคือต้องปรุงด้วยการต้มนึ่งปิ้งย่างเท่านั้นนะครับส่วนโปรตีนที่ควรหลีกเลี่ยงครับก็พวกเนื้อแดงเนื้อวัวเนื้อหมูพวกนี้ถ้าจะกินก็อย่ากินบ่อยครับและก็พยายามเลือกที่ไม่ติดมันยิ่งไส้กรอกอาหารแปรรูปควรหลีกเลี่ยงเลยครับอีกอย่างนมวัวในช่วงที่ลดน้ำหนักผมไม่แนะนำให้กินนะครับมันมีน้ำตาลในนมค่อนข้างสูงนะครับและแคลอรี่ก็สูงผมว่ามันใช้เป็นอาหารเพิ่มน้ำหนักได้เลยครับ
แล้วก็อย่าปรุงด้วยการทอดหรือผัดครับเพราะมันเป็นการเพิ่มแคลอรี่โดยไม่จำเป็นครับตัวอย่างเช่นไข่1ฟองเอาไปต้มได้70แคลอรี่เอาไปทำไข่ดาวเพิ่มขึ้นมาเป็น160แคลอรี่พอไปทำไข่เจียวเพิ่มขึ้นมาเป็น250แคลอรี่ที่เพิ่มขึ้นมาก็น้ำมันล้วนๆนั่นแหละครับถัดมาคือหมวดที่คนเรามักจะเข้าใจผิดก็คือคาร์โบไฮเดรตครับคนมักจะคิดว่าคาร์โบไฮเดรตคือตัวร้ายถ้าจะลดน้ำหนักห้ามกินแป้งแล้วจะอ้วนจริงๆไม่ใช่นะครับคาร์โบไฮเดรตมีความจำเป็นต่อร่างกายเรามากเลยนะครับเพราะก็คือแหล่งพลังงานหลักของร่างกายเราครับพอเรากินอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเข้าไปร่างกายเราจะทำการย่อยไม่ว่าจะกินคาร์โบไฮเดรตประเภทไหนเข้าไปนะครับสุดท้ายร่างกายจะค่อยๆย่อยค่อยๆย่อยและท้ายที่สุดมันจะเป็นน้ำตาลครับและน้ำตาลนี่แหละครับที่เป็นพลังงานหลักของร่างกายเราแต่พอเราไม่กินแป้งเข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะทำให้เราไม่มีแรงอ่อนเพลียและโดยเฉพาะสมองนะครับสมองเราเนี่ยใช้น้ำตาลกลูโคสเป็นหลักเลยนะครับถ้าเขาไม่ได้พลังงานจากน้ำตาลกลูโคสมันจะทำให้สมองเรารู้สึกตื้อหงุดหงิดง่ายแต่พอเราไม่กินแป้งเป็นระยะเวลานานๆสมองไม่มีน้ำตาลไปเลี้ยงเขาจะสั่งให้ร่างกายเราไปดึงเอาน้ำตาลที่เก็บไว้มาใช้ร่างกายเราเก็บน้ำตาลอยู่รูปแบบของไกลโคเจนไว้ในตับและกล้ามเนื้อครับถ้าคุณไม่กินแป้งไปสักระยะหนึ่งร่างกายก็จะสั่งให้ไปสลายกล้ามเนื้อเพื่อดึงเอาน้ำตาลไปเลี้ยงสมองมันจะทำให้น้ำหนักตัวคุณลดลงค่อนข้างเร็วในช่วงแรกแต่น้ำหนักที่ลดลงมักจะเป็นกล้ามเนื้อและน้ำครับแป้งไม่ใช่ผู้ร้ายเราไม่ต้องอดแต่เราควรเลือกให้ถูกประเภทครับและกินในปริมาณที่เหมาะสมเอาให้เข้าใจง่ายๆนะครับข้าวไม่ว่าจะเป็นข้าวขาวหรือข้าวกล้องสุดท้ายกินเข้าไปร่างกายก็ย่อยเป็นน้ำตาลแต่ถ้ากินข้าวกล้องกว่าร่างกายจะย่อยมันมีทั้งกากทั้งใยมันใช้ระยะเวลาในการย่อยนานแบบนี้โอเคครับเพราะมันจะทำให้น้ำตาลในเลือดไม่พุ่งสูงขึ้นแต่ถ้าเรากินข้าวขาวเข้าไปเนี่ยมันย่อยแป๊บเดียวก็กลายเป็นน้ำตาลแล้วแบบนี้ถ้ากินข้าวขาวเข้าไปเยอะแยะก็อาจทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นได้และหนักที่สุดคือกินน้ำตาลเข้าไปเลยครับมันแทบไม่ต้องย่อยเลยครับผมอยากให้ดูกราฟนี้ครับคุณจะเข้าใจกระบวนการของร่างกายว่าทำไมบางครั้งเราถึงหิวบ่อยนี่คือกราฟระดับน้ำตาลในเลือดครับสมมุติเส้นกลางคือเส้นที่ระดับน้ำตาลในเลือดปกติถ้าน้ำตาลในเลือดของเราสูงขึ้นก็จะเป็นเส้นบนครับเมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำตาลในเลือดของเราพุ่งสูงขึ้นร่างกายเราเอาไปใช้ไม่ทันเขาก็จะเก็บอยู่ในรูปของไขมันทันทีครับส่วนเส้นล่างคือระดับน้ำตาลในเลือดของเราต่ำครับสมองจะสั่งให้เราไปหาแป้งและน้ำตาลมากินเข้าไปเราก็จะเกิดอาการหิวแต่ถ้าเรากินแป้งเป็นนะครับจะเกิดอะไรขึ้นสมมุติตื่นขึ้นมาตอนเช้าระดับน้ำตาลในเลือดอาจต่ำกว่าเกณฑ์นิดหน่อยเราเลือกกินอาหารเป็นเราอาจจะกินขนมปังโฮลวีตซึ่งโฮลวีตก็อยู่ในเกณฑ์ที่แปรรูปน้อยกว่าจะย่อยต้องใช้เวลานานฉะนั้นกว่าจะย่อยได้น้ำตาลในเลือดที่ก็จะค่อยๆขึ้นไม่ได้ขึ้นเร็วพอน้ำตาลในเลือดค่อยๆขึ้นเข้าไปในร่างกายเสร็จร่างกายก็จะสั่งให้หลั่งฮอร์โมนออกมาชื่ออินซูลินฮอร์โมนอินซูลินก็จะทำงานโดยการเอาน้ำตาลในเลือดไปเลี้ยงร่างกายส่วนต่างๆระดับน้ำตาลในเลือดก็จะค่อยๆตกลงยังไม่ถึงเส้นหิวก็เที่ยงแล้วครับเที่ยงคนเราก็กินข้าวคุณกินข้าวกล้องเข้าไปก็ค่อยๆย่อยย่อยน้ำตาลก็จะถูกอินซูลินเอาไปใช้น้ำตาลค่อยๆตกลงยังไม่ถึงเส้นหิวก็เย็นแล้วครับคุณก็กินข้าวเย็นนิดหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้คุณเลือกกินเป็นนะเลือกกินแป้งเป็นนะวันทั้งวันก็จะไม่เกิดการสะสมไขมันเลยครับแล้วคุณก็จะไม่รู้สึกหิวบ่อยด้วยทีนี้มาดูอีกกรณีหนึ่งสำหรับคนที่กินแป้งไม่เป็นคนนี้ตื่นเช้ามาเขากินขนมปังเลยแต่กินขนมปังขาวครับขนมปังขาวจัดอยู่ในรูปของแปรรูปมากย่อยแป๊บเดียวก็เป็นน้ำตาลแล้วครับแล้วก็ไปกินกาแฟอีกใส่น้ำตาลไป2ช้อนมันก็เป็นแบบนี้เลยครับพอกินเข้าไปน้ำตาลในเลือดก็พุ่งสูงอย่างรวดเร็วแต่จุดสะสมไขมันครับร่างกายก็เกิดการสะสมไขมันครั้งที่1ยังไม่พอครับพอน้ำตาลเพิ่มขึ้นในเลือดอย่างรวดเร็วร่างกายก็ตกใจเอาน้ำตาลแยะเขาก็เลยเพิ่มการผลิตอินซูลินเพื่อให้อินซูลินออกมาแยะจะได้ไปเก็บน้ำตาลในเลือดได้แยะครับพออินซูลินออกมาแยะแป๊บเดียวก็เก็บน้ำตาลได้หมดแล้วครับน้ำตาลในเลือดหมดมาแตะที่เส้นหิวช่วงสายๆเราก็เลยอยากกินของหวานไงครับเราก็ไปหาชาเขียวกินน้ำตาลก็พุ่งสูงขึ้นอีกเกิดการสะสมไขมันรอบ2แล้วครับอินซูลินออกมาอีกแป๊บเดียวครับน้ำตาลก็ตกลงพอถึงตอนเที่ยงคุณก็หิวอีกแล้วครับเครื่องดื่มล่ะเป๊ปซี่ก็น้ำตาลอีกแล้วน้ำตาลก็เลยพุ่งขึ้นสูงแต่ที่เส้นสะสมไขมันแล้วก็ตกลงตอนบ่ายก็กินกาแฟเย็นเข้าไปอีกระดับน้ำตาลก็พุ่งปี๊ดขึ้นไปอีกไปแตะที่เส้นสะสมไขมันพอตกตอนบ่ายคุณก็กินกาแฟเย็นเข้าไปก็น้ำตาลแย่อีกมันก็ขึ้นลงแบบนี้และยิ่งถ้ากินแป้งไม่เป็นอีกแล้วครับวันหนึ่งก็จะเกิดการสะสมไขมันแย่มากๆและเราก็จะรู้สึกหิวบ่อยด้วย
และไอการที่น้ำตาลขึ้นลงแบบนี้บ่อยๆมันจะทำให้เกิดการสะสมไขมันแล้วก็เป็นโรคอ้วนครับระยะยาวร่างกายก็จะดื้อกับอินซูลินด้วยคุณก็จะมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานแล้วก็อีกหลายๆโรคนะตัวอันตรายจริงๆก็คือน้ำตาลนั่นเองผู้หญิงไม่ควรกินเกิน6ช้อนชาผู้ชายไม่ควรกินเกิน9ช้อนชา1ช้อนชาเท่ากับ4กรัมเพราะฉะนั้นผู้หญิงไม่ควรกินเกิน24กรัมต่อวันนะครับแต่โดยปกติเราไม่ได้ใส่น้ำตาลไปทั้งช้อนเราระวังตัวกันอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่มันแฝงมากับอาหารครับเบเกอรี่โดยเฉพาะเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลแยะมากยกตัวอย่างเช่นโยเกิร์ตถ้วยนี้ใส่น้ำตาล21กรัมนี่เป็นน้ำชาเขียวน้ำตาล29กรัมแต่ขอโทษดูฉลากดีๆครับ29กรัมครึ่งขวดถ้ากินหมดทีเดียวเลยก็น้ำตาลไป58กรัมแล้วนะมันแยะมากๆเลยนะเกินแล้วใช่ไหมครับและแบบนี้คนเราจะไม่เป็นโรคอ้วนได้ยังไงล่ะครับก็เพราะน้ำตาลแฝงเนี่ยแหละครับถ้าเลือกกินคาร์โบไฮเดรตดีเราจะอิ่มนานครับและเกิดการสะสมไขมันได้ยากก็แนะนำอะไรที่มันแปรรูปมาน้อยๆแล้วก็ไม่ค่อยมีรสหวานส่วนคาร์โบไฮเดรตที่ทำให้เราหิวง่ายก็เลี่ยงครับพวกที่แปรรูปมาเยอะๆอย่างเช่นเบเกอรี่ของหวานแบบนี้ต้องงดนะครับเลี่ยงได้เป็นเลี่ยงครับอะไรที่หวานก็หลีกเลี่ยงครับหมวดที่3คือไขมันอันนี้เข้าใจง่ายไม่ต้องพูดแยะเราจะลดน้ำหนักเราเลี่ยงของมันครับเราเลี่ยงการกินของมันของทอดของผัดครับและสุดท้ายครับควบกันเลยนะครับวิตามินและเกลือแร่อยู่ในผักและผลไม้ครับสิ่งที่ควรระวังครับผลไม้มีความหวานจากน้ำตาลผลไม้ถ้าเรากินแยะอ้วนอยู่ดีครับแนะนำครับผลไม้กินให้หลากหลายวันหนึ่งก็ไม่ควรเกิน2กำมือของเราเนี่ยแหละของคุณนั่นแหละควรกินเยอะๆคือผักจะได้มีเส้นใยอาหารเยอะแยะก็วิตามินเกลือแร่ด้วยครับทั้งหมดนั่นคือการเลือกคุณภาพของอาหารในแต่ละหมวดหมู่ซึ่งมันสำคัญมากนะลองฝึกดูครับผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับเมนูนี้ก็ได้เหมือนเราจะกินไม่แยะนะครับแต่มันมีแป้งจากขนมปังมีน้ำตาลจากแยมและในกาแฟก็น่าจะใส่น้ำตาลและก็คอฟฟี่เมดซึ่งก็ไขมันอยู่ดีครับจะเห็นได้ว่ามีแต่แป้งกับน้ำตาลไขมันไม่มีโปรตีนเลยแบบนี้ไม่ต้องนับแคลแล้วครับไม่เหมาะอยู่แล้วเราควรเลือกกินคุณภาพควรเลือกกินสารอาหารให้เพียงพออันนี้สเต็ปแรกนะครับสเต็ปถัดมาคือการดูปริมาณอาหารไม่ให้กินเกินเพราะถ้ากินดีแต่เรากินเกินน้ำหนักเราก็ไม่ลงอยู่ดีวิธีการดูปริมาณอาหารเนี่ยส่วนใหญ่เขาเอาแคลอรี่เข้ามาคุยเพราะมันเข้าใจง่ายแต่ผมอยากจะบอกว่าการนับแคลอรี่เอาไปใช้ทำจริงมันยุ่งยากนะครับและบางทีเราก็คำนวณไม่ได้ผมเลยอยากจะเสนออีกวิธีครับมันเป็นวิธีที่ง่ายมากคือการจัดสัดส่วนอาหารให้ได้ตามนี้ครับพยายามมองดูลงไปในจานครึ่งหนึ่งต้องเป็นผักอีก1/4ต้องเป็นแป้งดีและอีก1/4ต้องเป็นโปรตีนครับอย่างจานเนี้ยผมมองลงไปผมไม่รู้หรอกว่ามันกี่แคลอรี่แต่ที่ผมเห็นเนี่ยโปรตีนมันแย่มากๆเลยแล้วก็ผักก็แย่ด้วยแต่ที่ขาดไปนะครับยังไม่สมบูรณ์ก็คือมันไม่มีคาร์โบไฮเดรตถ้าเติมฟักทองหรือว่ามันฝรั่งเข้าไปผมว่ามันจะสมบูรณ์แบบมากๆเลยลองใช้ทริคนี้ครับในการจัดจานอาหารเป็นการควบคุมปริมาณอาหารครับผมสรุปนะครับการที่เราจะลดน้ำหนักแบบถูกวิธีสุขภาพดีและก็ไม่โยโย่ต้องดู2อย่างครับ1กินให้ได้คุณภาพและสารอาหารครบถ้วนครับ2แคลอรี่ต้องไม่เกินปริมาณของสารอาหารที่จะให้ไม่เกินเนี่ยถ้าใครเก่งเรื่องนับแคลถนัดเรื่องนับแคลก็นับแคลนะครับหรือจะใช้วิธีการจัดจานอาหารเหมือนผมก็ได้ครับกินประมาณเนี้ยและกินให้พออิ่มนะอย่ากินจานใหญ่มากไปแบบนี้แคลอรี่ไม่เกินหรอกครับมันลงตัวได้คุณภาพและก็สารอาหารไม่เกินคุณสามารถลดน้ำหนักได้แบบแฮปปี้เลยนะน้ำหนักลงช้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนนิสัยการกินได้นี่เรื่องใหญ่เลยนะครับถ้าน้ำหนักเราลดได้แต่นิสัยการกินเหมือนเดิมสุดท้ายเราก็กลับมาอ้วนเหมือนเดิมคุณจะเห็นว่าคนจำนวนมากลดน้ำหนักได้แต่กลับมาอ้วนอีกบางทีไม่ได้เกิดจากการโยโย่นะแต่เป็นเพราะนิสัยการกินเขาเหมือนเดิมต่างหากพอเรารู้เรื่องนี้เราก็พยายามปรับนิสัยการกินของเราให้กินดีขึ้นแบบนี้น้ำหนักเราถ้าขยับลงไม่แย่มากแต่สุดท้ายครับมันจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆคุณจะลดน้ำหนักแบบมีความสุขไม่ฝืนและได้สุขภาพดีด้วยครับครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับและกดแชร์ให้เพื่อนๆดูครับและกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ